สวัสดีครับคลิปนี้มี Diamond Silent Alarm มารีวิวแล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับตัวนี้อยู่ภายใต้แอป Smart Life นะเป็นสินค้าที่เพิ่งผลิตมาใหม่นะครับเขาต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นเช่น Contact Sensor Door Sensor Window Sensor แล้วก็อื่นๆนะครับเพื่อเป็นตัวทริกเกอร์ให้ตัวนี้ทำงานนะตัวนี้ก็มีฟังก์ชันตามนี้นะครับสามารถที่จะมีแสงในการแจ้งเตือนแล้วก็มีการเพิ่มเสียงปรับเสียงได้มีอะลามเป็นเพลงนะครับแล้วก็เสียงดัง100เดซิเบลในระยะ1เมตรนะครับมี Intelligent Linkage เข้าใจว่าตัวนี้ก็คือซีนนะครับแล้วก็มีการเก็บประวัติการเตือนได้นะครับแล้วก็มี Night Light Switch ปรับแสงได้ตอนกลางคืนนะครับ Offline Notification อันนี้เป็นฟังก์ชันปกติอยู่แล้วถ้าเกิดว่าหายไปจากระบบให้แจ้งเตือนนะครับการใช้งานก็ตามนี้เลยครับโหลดแอปเปิดอุปกรณ์แล้วก็เปลี่ยนโหมดเข้าเชื่อมต่อนะครับจากนั้นก็คอนโทรลผ่านแอปนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้ตัวเล็กๆนะก็รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับคอนโดเหมาะกับบ้านนะครับใช้งานได้ลักษณะการใช้งานก็คือเสียบกับปลั๊กเอาไว้แบบนี้เลยเสียบกับปลั๊กผนังก็ได้นะครับหรือจะเป็นปลั๊กพ่วงอะไรพวกนี้ก็คิดว่าได้เหมือนกันเขาจะมีปุ่มการควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างเป็นขาแบน2ขาแล้วก็ตัวนี้เป็น Wi-Fi Diamond Silent Alarm นะครับมีโมเดลสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะต้องเสียบไฟบ้านนะเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับเป็นรุ่น NK9 นะครับสินค้าจากจีนเช่นเดิมเสียบไฟบ้านได้เลยโอ้ถือว่าก็โอเคดีใช้ง่ายดีนะครับตรงนี้กดปุ่มไม่ได้นะไม่มีปุ่มนะครับเป็นแค่สัญลักษณ์นะตรงนี้เข้าใจว่ามีไฟนะครับในกล่องก็มีเท่านี้เลยครับมีคู่มืออีกอันนึงนะครับคู่มือการใช้งานใช้กับแอป Tuya นะครับ Wi-Fi Diamond Silent Alarm นะครับข้อมูลก็ตามนี้ตรงนี้เป็นวอลลุ่มบัตตอนนะครับข้อที่1เนี่ยเป็นวอลลุ่มบัตตอนเข้าใจว่าสามารถกดแล้วเลือกระดับเสียงได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเบอร์2สัญลักษณ์ที่เป็นซ้ายเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเสียงนะครับเบอร์4ก็เป็นเสียงส่วนตรงกลาง M ก็คือ pairing mode ก็คือเข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อแล้วก็เลือกแสงนะครับนี่ก็ประมาณนี้มีลักษณะการเลือกหลายๆอย่างตาม setting ตรงนี้นะครับลองกดดูเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับเขามีเขียนลักษณะการใช้งานไว้ตรงนี้นะครับการใช้งานก็ต้องใช้กับ Door Sensor แล้วก็อะลามตัวนี้พ่วงกันผ่านซีนนะครับเขาบอกว่าDoor Sensor หรือ Contact Sensor ซึ่งผมมีแล้วนะผมก็ใช้ตัวสีดำอยู่ด้านหลังนะครับแล้วสามารถที่จะใช้ร่วมกันแบบนี้ Door Sensor Alarm Sensor หรือ Camera Sensor กับ Alarm Sensor ก็ได้หรือจะเป็น Water Leak แล้วก็ Alarm ก็ได้นะครับ PIR Motion Sensor และ Alarm ก็ได้เข้าใจว่าตรงเนี้ยจะเป็นการปรับตั้งถ้า Sensor Detect เจอแล้วก็สั่งให้ Alarm ทำงานนะครับเข้าใจว่าเป็นการควบคุมแจ้งเตือนผ่านซีนนั่นเองนะครับฟีเจอร์ก็ประมาณนี้การใช้งานมีสีหลายๆสีให้เลือกมีเสียงหลายๆแบบนะครับการเชื่อมต่อโหลดแอป Smart Life ได้เลยแล้วก็กดโหมดเชื่อมต่อนะครับแล้วก็เขาจะเริ่มเชื่อมต่อแล้วควบคุมผ่านแอปนะครับเหมือนจะมี Bluetooth Edge ด้วยนะตัวนี้ก็สามารถสแกนเจอได้เลยอะไรทำนองนี้ที่เขาเขียนเอาไว้ดูน่าใช้ดีนะครับสำหรับขั้นตอนการเชื่อมต่อ Diamond Silent Alarm Silent ที่เป็นแสงแบบนี้ตัวใหม่จาก Tuya นะครับก็ต้องเสียบไฟบ้านนะเข้ามา2ขาแบนแบบนี้นะครับเสียบไฟ AC 100ถึง240โวลต์ได้เลยออกแบบมาดีนะครับก็เสียบเข้าไปผมจะเสียบหันหน้ามาทางนี้นะครับแบบนี้ก็แล้วกันชัดๆนะโอเคไฟติดนะเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับเหมือนจะเป็นโหมดการเชื่อมต่อตอนนี้เขาบูตขึ้นมาแล้วนะยังไม่แน่ใจว่าเข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อหรือยังดูเหมือนว่าไฟดับไปเลยนะครับก็เขาบอกว่าต้องกดตัว M ตัว M ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อเข้าโหมดการเชื่อมต่อก็เดี๋ยวผมจะกดตัว M พร้อมกับเปิดแอป Smart Life นะครับเข้าใจว่าตัวนี้ก็คงเชื่อมต่อกับ Wi-Fi คลื่น 2.4 นะผมก็จะต้องเลือก Wi-Fi ของมือถือให้ Wi-Fi มือถือไปเชื่อมต่อคลื่น 2.4 นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฮมอยู่แล้วนะ
เขาเชื่อมต่อ 2.4 นี้ก็สามารถใช้งานได้เพราะว่าคลื่น 2.4 เนี่ยมันกินแบนด์วิดต์น้อยแต่สัญญาณมันแรงนะครับผมจะเชื่อมอะลามกับ Wi-Fi คลื่น 2.4 ที่เป็น Macman 24 นะครับผมก็จะให้มือถือไปเชื่อม Macman 24 ก่อนนะพอเชื่อม Macman 24 เสร็จแล้วเราก็จะบังคับให้ตัวอะลามไปเชื่อมกับ Wi-Fi ที่มือถือเชื่อมต่ออยู่นะครับตัวนี้ก็เขาพยายามที่จะเชื่อมต่อโอเคมือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 แล้วจากนั้นผมก็เปิดแอป Smart Life ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นแอป Smart Life จากนั้นถอยออกมานิดนึงจะเห็นเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบนนะครับกดเครื่องหมายบวกเพื่อ add device นะครับยังไม่เจอเข้าใจว่ายังไม่ได้เข้าโหมดผมก็กดตัว M นะตรงกลางตรงนี้นะครับกดค้างเอาไว้เพื่อให้เขาเข้าโหมดโอเคกระพริบเป็นสีน้ำเงินฟ้าน้ำเงินเขาก็เจอเลยบอกว่าเจออะลามนะแบบนี้เลยนะปุ๊บเราก็กดจากนั้นเขาจะเด้งให้เชื่อม Wi-Fi ผมจะเชื่อม Wi-Fi ที่ผมใช้มือถือเชื่อมต่ออยู่เมื่อสักครู่นะครับโอเคตัวอะลามก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกับที่มือถือเชื่อมต่ออยู่นี่เป็นทริคเป็นวิธีของเขานะครับมือถือเชื่อมอะไรตัวอะลามก็จะเชื่อมอันนั้นฉะนั้นมือถือจะเชื่อมต่อ5 กิกไม่ได้นะ Wi-Fi 5 กิกตัวอะลามไม่รองรับนะครับโอเคเชื่อมต่อได้แล้วนี่ตอนนี้อะลามก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วด้วยเขาคุยกับมือถือผ่านแอป Smart Life บนระบบคลาวด์ของเขาเป็น Cloud Service นะอุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อคลาวด์ได้มือถือเราเชื่อมต่อคลาวด์ได้เขาก็จะมาเจอกันนะครับเขาใส่ชื่อเป็น Audible Alarm นะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ทีหลังนะดันก่อนนะครับเสร็จไปแล้วเข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะเชื่อมต่อตอนนี้มือถือผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 มันจะช้ามากผมจะสลับมือถือไปเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกแต่อะลามยังเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 อยู่นะเพราะว่าเขากินทราฟฟิกน้อยมากแต่มือถือเราเนี่ยมันกินทราฟฟิกเยอะมันไม่ไหวเราจะต้องเอามือถือกลับไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi 5 กิกเหมือนเดิมนะครับ Macman 5 ตัวนี้แล้วก็ทุกอย่างจะเร็วเหมือนเดิมเพราะว่ามือถือเชื่อมต่อกับคลาวด์ได้แล้วก็อะลามเชื่อมต่อกับคลาวด์ได้นะครับกลับมาที่แอป Smart Life ครับโอเคเห็นไหมครับมือถือก็จะเชื่อมต่อเร็วเลยนี่นะถ้าเกิดไม่เจออุปกรณ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาที่อุปกรณ์นะครับมาที่ตรงนี้แอปเขาดีไซน์ใหม่เขาซ่อนอุปกรณ์ไว้ข้างในหมดเลยนี่นะอยู่ตรงนี้นะผมก็เข้ามาข้างในนี่เป็นตัวอะลามนะครับตัวนี้นะตอนนี้เป็น normal state นะครับเราสามารถที่จะเข้ามาดูหลอกการแจ้งเตือนได้เลยตัวนี้เป็นอะลามนะครับถัดมา state ตรงนี้อะลามก็จะมีไลท์อะลามส่องแสงคอนเฟิร์มนะครับเป็นการเลือกโหมดนั่นเองนี่นะครับถ้าบอกว่าทดสอบอะลามโหมดเนี่ยครับเราสามารถทดสอบอะลามได้กดอะลามตรงนี้นะจากนั้นก็ลอง voice and light alarm นะครับเสียงดังนิดหน่อย confirm เสียงดังเหมือนกันนะจะมีตรงปุ่มตรงนี้นะตรงปุ่มที่เป็นรูปลักษณะสัญญาณตรงนี้จะเป็นระดับเสียงนะครับเราสามารถเลือกทดสอบระดับได้เลยมีระดับเสียงอยู่3ระดับนะครับตัวนี้เป็นเบาสุดนะระดับ2ระดับ3นะครับระดับ3นี่ถือว่าดังมากๆยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยดังสุดๆเลยนะครับคุณสามารถเลือกได้ผมก็จะเลือกเป็นระดับ2ก็แล้วกันนะครับก็กดวนไปแล้วแต่ระดับที่คุณจะใช้นะครับผมก็ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกระดับเสียงนี่ประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้ดังจนเกินไปก็ผมจะทดสอบ voice alarm นะครับ confirm นะครับเนี่ยเสียงไม่มีแสงนะมีแต่เสียงนะครับจากนั้นทดสอบ light alarm confirm นี่มีแต่แสงไม่มีเสียงนะครับจากนั้นก็เลือกอีกทีเป็น voice light alarm นะครับ confirm ก็จะมีทั้งแสงมีทั้งเสียงนะครับsmart ตัว smart ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการสร้างซีน
เดี๋ยวผมจะสร้างซีนไว้นะครับโดยที่ when device status change นะครับซึ่ง single device เลือก device เดียวผมจะเลือก contact sensor ถ้า door sensor ตัวนี้เป็น off ก็คือเป็น on ก็คือเปิดแยกจากกันนะครับ confirm แล้วจากนั้นให้ device ซึ่งเป็น single device ตัวเดียวตัวที่เป็น audible ตัวนี้ alarm state นะครับ set เป็น voice light alarm โอเค confirm ถ้าเป็น normal ก็คือไม่ทำงานนะครับเราจะต้องให้เลือกสักอย่างหนึ่งเตือนเปิดประตูผมใช้วิธีนี้เลยนะโอเคถ้ามีการเปิดประตูนะครับก็ให้มีการแจ้งเตือนตรงนี้นี่สีลุ้งเลยนะครับแล้วก็เปิดใช้งานอยู่โอเคเสร็จแล้วนะครับพร้อมเดี๋ยวผมจะทดสอบนะเป็นเปิดเสียงเบาๆนะตัวนี้ผมจะปิดนะครับตอนนี้ก็ลองสังเกตตัวนี้ไปด้วยกันนะครับตัว Contact น่าจะปิดอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี่นะครับ Contact ปิดอยู่นะจากนั้นผมจะเปิด Contact นะครับ Contact เปิดละเห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเราตั้งให้เตือนแป๊บเดียวนะครับเราสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มได้เขาก็จะขึ้นมาตึ้งเต็มไปหมดเลยนะครับคราวนี้ลองอีกทีผมจะเข้ามาแก้ไขที่นี่มาตั้งค่าใหม่ตั้งค่าได้นะครับตัวอะลามเนี่ยบอกว่าอะลามวอลลุ่มเบาสุดที่ผมตั้งเอาไว้ให้เตือนกี่นาทีเตือนกี่วินาทีเยอะมากยาวเลยนะครับเตือนได้เยอะมากไม่สุดเลย1,800เตือนได้สูงสุดเสียงดังได้สูงสุด30นาทีคุณก็เลือกได้เลยนะครับให้ดังยาวๆไปก็ได้แต่ปกติก็เอา60วิกำลังสวยกำลังพอดีนะครับแล้วถัดมาลิงโทนเลือกได้หลายแบบนี่เป็นติ้งตองก็ได้นะครับ door sensor เป็นเสียงเป็นลักษณะการพูดก็ได้ Emergency help requested เป็นเสียง Please respond immediately motion sensor Motion detected Please check the area อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับเป็นเสียงทั้งหมดเลยเป็นมิวสิกก็ได้ครับแล้วก็มีเพลงที่2ครับถัดมาเป็นสวิตช์ไนท์ไลท์นะครับตัวนี้ก็จะเปิดเป็นแสงขาวตัวนี้เอาเป็นแสงขาวกลางคืนนะเราสามารถเปิดและเลือกแบบนี้ไว้ได้นะครับก็ปิดไปแล้วก็ Work Mode จะให้เป็น Work Mode ก็คือแสงตอนเตือนเนี่ยจะเป็นแบบไหนมีเรนโบว์นะครับก็คือเป็นไฟสีรุ้งนะแล้วก็มีเป็นวูบวาบนะครับนี่เป็นวูบวาบสีสลับกันนะครับแล้วก็มี Red Flash นี่กระพริบสีแดงก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะการเตือนแล้วแต่ชอบนะครับมี Push Message ก็คือเตือนผ่านแอปตัวนี้ก็เป็น Setting การตั้งค่านะผมให้ดังแค่10วิแค่นี้ก็พอทดสอบนะครับการปรับการตั้งค่าก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็มีสมาร์ทการตั้งค่าผมให้การเตือนเป็นเสียงมิวสิกผมชอบมิวสิกที่1เพราะดีนะครับตรงนี้คอนเฟิร์มแล้วก็ถอยออกมาตอนนี้ก็ผมปิดประตูอยู่นี่นะครับนิ่งๆเลยนะจากนั้นประตูถูกเปิดโดยเราก็ไม่ได้ตั้งตัวนะครับเปิดออกมา
ไฟกระพริบครั้งหนึ่งรอสักครู่เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับบอกว่าประตูถูกเปิดนะขึ้นมาเป็นข้อความนะครับเข้าใจว่าบริเวณหน้าที่เป็นด้านนอกตรงนี้ก็ควรจะขึ้นแล้วนะครับผมจะลองทดสอบให้เห็นภาพนะครับตอนนี้ประตูปิดอยู่นะผมจะเลื่อนปึ๊บไฟติดขึ้นมาตอนนี้ระบบส่งสัญญาณทาง Wi-Fi ขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์บอกว่าประตูถูกเปิดอยู่นะครับจริงๆตรงนี้ควรจะมีขึ้นมาแล้วนะนี่นะครับเขาก็เตือนบอกว่า Contact Sensor Open เช็คด้วยเราสามารถกดเข้าไปแบบนี้ได้เลยเช็คเห็นไหมครับก็จะขึ้นส่วนที่เป็นการเก็บล็อกของ Contact Sensor ประตูเขาก็จะเก็บล็อกตรงนี้ให้เห็นชัดๆนะครับส่วนที่เป็นอะลามก็เข้ามาดูล็อกได้มีล็อกเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็การเตือนส่วนต่างๆผมเซตเอาไว้ตามนี้เราก็สามารถใช้ประโยชน์กับอุปกรณ์ได้เลยนะครับการเตือนขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะสามารถตั้งเตือนได้สูงสุดยาวนาน30 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่น่าใช้มาพร้อมกันนะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ประตูเซ็นเซอร์หน้าต่างแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะลามนะครับไดมอนด์อะลามเขามีหลายสีแบบนี้ก็ได้ชัดๆนะครับใครเห็นก็ตกใจแน่นอนแบบนี้เสียงดังมากเราสามารถเอาไปประยุกต์อย่างอื่นก็ได้นะเซ็นเซอร์ประตูหรือเซ็นเซอร์อย่างอื่น motion sensor เราสามารถที่จะเอามาทริกเกอร์ให้เสียงตัวนี้ดังได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น universal อยู่ในแอป Smart Light เอาไว้ใช้กับระบบ Smart Light ระบบทูย่าพวกนี้ได้หมดเลยเยี่ยมครับตัวนี้ออกแบบมาได้ดีทำมาได้สวยนะครับ